ารเช้าแบบญี่ปุ่นค่ะมันค่อนข้างที่จะดีกับสุขภาพเนอะแต่เราก็ให้เรามานั่งคิดว่าโอ้โหถ้าเราจะทำเองที่บ้านมันจะทำได้ยังไงว่ามันดูมีแบบว่านู่นนี่นั่นเยอะไปหมดเดี๋ยวเราจะมาทำซุปมิโซะย่างปลาแล้วก็จัดเซตอาหารเช้าแบบญี่ปุ่นกันค่ะมิโซะซุปก็จะผัดหัวไชเท้าต้นหอมญี่ปุ่นแล้วก็แครอทเนี่ยเข้าด้วยกันเสร็จแล้วก็จะเติมน้ำซุปที่จะเตรียมลงไปนะคะเมื่อมันเข้าที่ผักมันเริ่มนิ่มลงแล้วอะค่ะจ๋าก็จะละลายมิโซะลงไปที่ต้องระวังก็คือพวกมิโซะเนี่ยมันจะไหม้เร็วเพราะฉะนั้นอย่าตุ๋นมันนานหลังจากที่ใส่ลงไปแล้วนะคะวัตถุดิบที่เราจะต้องมีนะคะก็คือปลาแซลมอนหรือจะเป็นปลาชนิดอื่นก็ได้เวลาเราได้ปลาชิ้นอย่างเงี้ยมาไม่จำเป็นที่จะต้องทำทั้งชิ้นอย่างนี้ค่ะเราหั่นให้ชิ้นบางลงแล้วเวลาที่เราย่างอ่ะมันก็จะสุกได้ทั่วถึงง่ายมากขึ้นสีบนกระทะไฟไม่แรงมากถ้ามันเริ่มแห้งเราก็สามารถเอาน้ำมันทาลงไปได้แต่ไม่ต้องเทลงไปตั้งแต่ต้นนะคะจีไปสักพักให้ข้างนอกเกรียมสวยแล้วก็ข้างในสุกดีค่ะเมนูนี้เป็นเมนูที่พี่เปิ้ลรีเควสเป็นอาหารเช้าที่กินแล้วสบายท้องอิตาดากิมาปลาหอมกรอบมากครับข้าวญี่ปุ่นอ่ะมันเหนียวมาแล้วมันกินแล้วแบบเหนียวนุ่มอร่อยอ่ะหนึบดีไหมคะดีมากๆครับพี่กินได้ไม่เบื่อนะทุกเช้าอย่างเงี้ยขอเชิญทุกท่านขอคารวะด้วยมิโซะซุปพ่อคุณเอ้ยอร่อยแน่นอนโจซี่บิสโต้